ถ้ากันดั้มมีอยู่จริงอิงวิทยาศาสตร์การจะสร้างหุ่นกันดั้มที่มีความสูง18เมตรให้ยืนและเดินเองได้จริงเราจะต้องก้าวข้ามกฎ Square Cube สิ่งใดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นโครงสร้างก็ต้องมีความแข็งแรงต่อน้ำหนักสูงขึ้นอย่างมหาศาลเพื่อรองรับน้ำหนักของตัวมันเองหากเราประเมินแบบคร่าวๆตามหลักวิศวกรรมหุ่นที่มีความสูงประมาณ18เมตรที่สวมใส่ชุดเกราะและอาวุธต่างๆนั้นน้ำหนักของหุ่นอาจจะอยู่ที่ราวๆ200ตันวัสดุที่เป็นไปได้มากที่สุดในตอนนี้เราอาจจะต้องใช้เหล็กมาราจิงหรือไทเทเนียมอลลอยเป็นโครงหลักและส่วนเปลือกด้านนอกใช้คาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตเพื่อลดน้ำหนักในส่วนที่ไม่ต้องรับแรงโดยตรงซึ่งรูปทรงของหุ่นจริงๆจะถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากฐานต้องกว้างขึ้นขาต้องหนาขึ้นไม่ใช่ขาเรียวแบบมนุษย์ทั่วไปเพื่อป้องกันปัญหาโครงสร้างโก่งงอหุ่นจึงดูคล้ายกับป้อมปืนเดินได้แทนเพราะตัวหุ่นต้องสู้กับน้ำหนักของตัวมันเองถึงแม้ว่าเราจะย้ายไปสร้างในอวกาศปัญหานี้ก็ยังมีอยู่เพราะมวลและความเฉื่อยของมันยังเท่าเดิมซึ่งเป็นผลตามหลักกฎความเฉื่อยหากเราต้องการให้หุ่นเพรียวบางจริงๆเราอาจจะต้องรอวัสดุในอนาคตที่เบากว่าแข็งแรงกว่าในยุคปัจจุบันอย่างมากและเรื่องต่อมาคือแหล่งพลังงานการจะขับเคลื่อนหุ่นนี้ได้เราอาจต้องใช้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กและแบตเตอรี่ในตัวร่วมอยู่ด้วยแต่ปัญหาต่อมาก็คือการทิ้งความร้อนในอวกาศแทบไม่มีอากาศให้พาความร้อนออกไปเราจำเป็นต้องใช้แผงระบายความร้อนจากการแผ่รังสีอย่างเดียวซึ่งช้ากว่าบนโลกอย่างมากนั่นหมายความว่าหุ่นจะต้องมีแผงระบายความร้อนที่กางออกมาได้ที่มีขนาดใหญ่มากๆส่วนเรื่องของอาวุธที่ใช้งานได้จริงที่ดูใกล้เคียงกับปืนบีมไรเฟิลมากที่สุดในตอนนี้สิ่งนั้นคือปืนเลเซอร์พลังงานสูงปืนที่ต้องยิงค้างไว้ที่เป้าหมายบนจุดเดิมซ้ำๆเพื่อสะสมความร้อนจนเกราะศัตรูเสียหายหรือหลอมละลายไปเองซึ่งถ้าเราต้องการยิงเพื่อหวังผลลัพธ์จริงๆปืนนั้นจะเป็นปืนรางแม่เหล็กไฟฟ้าแทนมันคือปืนที่ใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าเร่งกระสุนโลหะจริงให้พุ่งออกไปด้วยความเร็วสูงทำให้เกิดแรงถอยกลับย้อนเข้าสู่ตัวหุ่นอย่างรุนแรงด้วยเช่นกันพลังทำลายล้างจึงไม่ได้มาจากระเบิดหรือพลังงานลำแสงแต่มาจากพลังงานจนของกระสุนที่พุ่งชนเป้าหมายโดยตรงส่วนเรื่องระบบป้องกันที่เป็นไปได้จริงจะไม่ใช่เกราะโล่พลังงานที่มองเห็นได้ลอยออกมาแต่จะเป็นเกราะปฏิกิริยาแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งเมื่อเปิดใช้งานระบบนี้มันจะสร้างกระแสไฟฟ้าแรงสูงบนชั้นเกราะทำให้กระสุนที่พุ่งเข้ามาเสียรูปและทะลุเกราะหลักได้น้อยลงโดยสรุปก็คือการสร้างหุ่นยักษ์18เมตรนั้นมันไม่ได้ขัดกับกฎฟิสิกส์มันเป็นไปได้ในทางวิศวกรรมแต่เทคโนโลยีในปัจจุบันนั้นยังมีไม่เพียงพอยกเว้นเรื่องโล่พลังงานดาบบีมที่ยังติดกำแพงฟิสิกส์ในโลกจริงซึ่งเราอาจต้องรอไม่ใช่แค่เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นแต่เป็นฟิสิกส์บทใหม่ที่ยังไม่มีใครเขียนมันขึ้นมาได้ในตอนนี้